วัสดีนะคะ Hi everyone ก็แคที่นะคะอายุ 22 ไลฟ์ขายของแล้วก็ได้เข้ามาในวงการ Live Commerce ก็น่าจะช่วงประมาณ November ที่แล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 4-5 เดือนแล้วแต่ว่าแคที่มีแบบว่า AKA ของแคที่ก็คือ Cathy Flow Cash Flow ทะดา One shot let's go let's go จริงๆอะที่บ้านใครที่ทุกอย่างเขาก็มีทุกอย่างให้ใครที่ครบหมดแล้วใครที่รู้สึกว่าใครที่เนี่ยอยากจะมีอะไรของตัวเองบ้างก็เลยได้เริ่มไลฟ์แบบว่า e-commerce ในช่อง TikTok ของใครที่แล้วก็ถามว่าเพราะว่าก่อนที่ใครที่จะมาเริ่มไลฟ์ขายของเนี่ยใครที่เป็น influencer ที่จะทำคลิปพวกแบบตามโซเชียลมีเดียซึ่งคอนเทนต์ของใครที่จะเป็นพวก luxury lifestyle มากกว่าแต่ว่ากับการที่เรามาไลฟ์เนี่ยมันไม่ใช่ทุกวันที่ทุกอย่างมันจะ perfect ได้ซึ่งใครที่กลับกลายเป็นมองว่ามัน challenging มากๆมันทำให้ใครที่รู้สึกว่าแบบมันก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็เป็น blessing เหมือนกันค่ะ บ้านหลังนี้ถ้าอยู่กันหลักๆก็จะมีครอบครัวเนาะก็จะมีแค่ที่มาป๊าพี่ชายเควินแล้วก็คุณตาค่ะก็คือผู้ช่วยจะเป็น butler หรือว่า housekeeper อะไรอย่างนี้รวมๆก็ถ้าในบ้านทั้งหมดเนาะก็เกือบ 18-19 คนค่ะฮัลโหล hi ก็ยินดีเข้าสู่บ้านของคาดี้นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยคาดี้จะมาทัวร์บ้านของคาดี้ค่ะ let's go come คือจริงๆอ่ะคาดี้ก็ไม่ค่อยได้ทำทัวร์บ้านอะไรอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วเนอะทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะโชว์ทุกคนทุกอย่าง so let's go อันนี้นะจะเป็นแอบบอกก่อนละกันห้องนี้เนี่ยคือต้องมาทุกเช้าเพราะว่าเป็นห้องที่คาดี้จะมาทานข้าวเช้าทุกคนคัมซีนี่เลยทาดา ก็คือ dining room ของแคที่ทุกคนจริงๆแล้วว่าปกตินะแคที่จะชอบนั่งเก้าอี้ตรงนู้นแล้วป๊าก็จะนั่งตรงนี้เควินก็จะชอบนั่งตรงกลางแล้วมาก็จะชอบนั่งตรงนู้นเราก็จะมานั่งตรงนี้เพื่อที่จะกินข้าวเช้าทุกวันค่ะถามว่าคุยกันยากไหมก็ไม่ยากทุกคนแต่เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรส่งเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเรานั่งห่างกันแต่บอกว่าห้องนี้เนี่ยแต่จริงๆอ่ะคือเราก็จัดจานทุกเขาเรียกว่าอะไรนะทุกเก้าอี้เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนอ่ะเผื่อจะมีเพื่อนมาหรือว่ามีแขกมาอะไรอย่างนี้เนี่ยโต๊ะนี้จานแก้วทุกอย่างบัตเลอร์เขาต้องเตรียมให้พร้อมทุกวันเราก็ต้อง make sure ว่า everything has to be top notch ไปดูกันต่อทุกคนต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็น area ตรงนี้เลยค่ะซึ่ง area ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะเขาจะเป็นที่ใครที่จะ party บ่อยมากๆห้องนี้ก็จะจริงๆห้องเนี้ยมีชื่อเรียกว่า disco room ก็เป็นห้องที่เราจะ party จะ drink จะ have fun แต่รู้ไหมอะไรทุกคนพอใครที่เริ่มไลฟ์เนี่ยห้องเนี้ยอยากจะมาบอกว่าโซนตรงนี้ใช่ไหมทุกคนโซนตรงเนี้ยกับเปลี่ยนเป็นห้องที่ใครที่ใช้ไลฟ์สดมากที่สุดก็คือจากที่เป็นแบบห้องที่เราจะ party จะ drink จะ hang out กันเนี่ยกลับกลายเป็นห้องไลฟ์สดทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าใครที่ก็ enjoy มากก็ไลฟ์ไปด้วย hang out ไปด้วยแล้วก็ party ไปด้วยแต่จริงๆโซนนี้ใครที่ก็ชอบนะเพราะว่ามันเป็น feeling แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น bar area คือจริงๆบ้านใครที่รู้สึกว่าไม่ต้องออกไปไหนแล้วเพราะว่ามีทุกอย่างครบรู้สึกว่าป๊ามาเขาอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมีครบอยู่ที่บ้านจะได้ไม่ต้องออกไปไหนแต่ว่าเราไปดูกันต่อไปนะคะก็คือนี่นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องคือมันรกนิดนึงนะ I'm so sorry for the mess นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวพูลนะคะซึ่งเล่นเป็นแต่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าพอเพื่อนๆค่ะที่มาอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาชอบเล่นพูลกันมากแล้วค่ะที่ก็แบบตายแล้วค่ะที่เล่นทีไรก็แบบแพ้ตลอดแต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าเอาให้เพื่อนๆเล่นกันนี่เลยทุกคนก็จะเป็นสระว่ายน้ำแต่ว่าสระว่ายน้ำอันนี้เนี่ยถามว่าใครที่ว่ายน้ำเป็นไหมว่ายน้ำเป็นแต่ว่าไม่ค่อยได้ว่ายน้ำทุกคนก็คือมันก็คล้ายๆแบบเป็น prop เป็น accessory เหมือนกันแต่
แต่ว่าทาดา นี่เลยทุกคนก็จะเป็นห้องสปานะคะ ก็คือห้องที่ค่ะที่เนี่ยจะนวดอโรมาหรือว่าจะนวดไทยก็คือเป็นห้องหนึ่งที่เป็นห้องที่เราสามารถรีแลกซ์แล้วก็นวดคอบ่าไหล่ก็จะแบบข้างในเนี่ยก็จะมีซาวน่าเหมือนกัน ห้องแต่งตัวป๊าคือจะบอกว่า crazy มาก นี่ทาดา อันนี้ไม่ใช่ห้องคาที่นะคะ คือห้องแต่งตัวของป๊าค่ะทุกคน คือป๊าเป็นคนที่เนี่ยเสื้อผ้าเยอะมาก เขาแบบชอบแต่งตัวชอบ dress up เหมือนกัน อันนี้ก็เลยจะเป็นพื้นที่หนึ่งหรือว่าห้องอีกห้องหนึ่งก็จะเป็น dressing room ของป๊าค่ะ ถ้าใครที่เบื่อใช่ไหมบางทีเนี่ยใครที่ก็จะชอบไปนั่งตรงเก้าอี้ตรงนู้นแล้วก็หลับไปเลย แล้วเดี๋ยวแต่ว่าสำหรับใครที่คือทุกที่ในบ้านก็เป็นเซฟโซนของใครที่เพราะใครที่รู้สึกว่าบ้านของใครที่เป็นตัวเองได้มากที่สุดแล้วเรื่องการไลฟ์สดเนี่ยใครที่ก็เลยเลือกที่จะไลฟ์ทุกมุมในบ้านเพราะว่ารู้สึกว่าใครที่สามารถโชว์ตัวของตัวเองได้มากที่สุดแล้วก็บ้านมันไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวคือคนในบ้านด้วยค่ะก็คือป๊ามาพี่ชายเควินทุกคนทำให้ใครที่รู้สึกว่าบ้านเป็นที่เซฟโซนของใครที่ค่ะ X the Lake.